ธรรมเนียมพระศพของราชวงศ์ไทยมีความเป็นมาอย่างไรมีขั้นตอนอะไรบ้างสวัสดีค่ะวิจัยชาแนลพอยต์ปิวค่ะในช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้าของปวงชนชาวไทยแบบนี้เนี่ยนะคะเชื่อว่าเรื่องหนึ่งที่จะอยู่ในความสนใจของพวกเราก็คือธรรมเนียมในการพระราชพิธีพระบรมศพค่ะซึ่งแน่นอนนะคะว่าปกติถ้าเราพูดถึงสามัญชนเนี่ยเวลาที่มีการสูญเสียเกิดขึ้นก็จะต้องมีพิธีศพมีขั้นตอนที่เราน่าจะพอคุ้นเคยกันไม่ว่าจะเป็นการรดน้ำการสวดพระอภิธรรมไปจนกระทั่งถึงขั้นตอนการฌาปนกิจนะคะอย่างไรก็ตามค่ะเมื่อเราพูดถึงราชวงศ์ไทยเนี่ยแน่นอนว่าก็จะต้องมีขั้นตอนมีพิธีการแล้วก็มีธรรมเนียมปฏิบัติที่แตกต่างจากสามัญชนทั่วไปดังนั้นวันนี้วิวก็เลยขออนุญาตเก็บรวบรวมเอาธรรมเนียมเกี่ยวกับพระศพของราชวงศ์ไทยมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะธรรมเนียมพระศพของราชวงศ์ไทยเนี่ยนะคะไม่ใช่พิธีที่จัดขึ้นเพื่อแสดงความอาลัยอย่างเดียวค่ะแต่ว่าเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์นะคะที่จัดขึ้นแล้วก็เกี่ยวเนื่องกับสถานะอันเป็นสมมุติเทพของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยค่ะซึ่งจริงๆแล้วราชสำนักในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะคะก็จะมีพิธีลักษณะนี้คล้ายๆกันเพราะว่าได้รับอิทธิพลมาจากทางพราหมณ์ฮินดูเหมือนกันหมดค่ะสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเคยอธิบายคตินี้เอาไว้ว่าสำหรับความเชื่อของชาวไทยเนี่ยพระมหากษัตริย์ทรงมีสถานะเป็นภาคหนึ่งของเทพเจ้าแล้วแต่ละพระองค์แต่ละยุคสมัยว่าจะเชื่อแบบไหนนะคะอาจจะหมายถึงพระศิวะหรือว่าพระนารายณ์ที่เสด็จลงมาปกครองโลกมนุษย์ค่ะทำให้เจ้านายทั้งหลายที่เป็นพระมเหสีพระโอรสพระธิดารวมถึงเจ้านายอื่นๆก็จะนับว่าเป็นเทพบุตรเทพธิดาเช่นเดียวกันค่ะดังนั้นเมื่อมีพระมหากษัตริย์สวรรคตหรือมีเจ้านายสิ้นพระชนเนี่ยก็จะนับว่าเป็นการเสด็จกลับสู่สวรรค์อย่างที่เราชอบบอกว่าเสด็จสู่สวรรคาลัยพิธีกรรมทั้งหลายเนี่ยจึงต้องจัดอย่างยิ่งใหญ่เพื่อเป็นการแสดงความเคารพอย่างสูงสุดซึ่งแสดงออกผ่านสถาปัตยกรรมที่วิจิตรงดงามซึ่งหัวใจของการส่งเสด็จกลับสู่สวรรค์ก็คือการสร้างสวรรค์จำลองขึ้นมาบนโลกมนุษย์นี่แหละโดยรูปแบบสวรรค์ตามความเชื่อไทยเนี่ยนะคะก็จะปรากฏอยู่ในความเชื่อเรื่องไตรภูมิค่ะเห็นได้ชัดที่สุดก็คือจะเป็นเวอร์ชั่นของไตรภูมิพระร่วงซึ่งก็จะอธิบายโครงสร้างของจักรวาลเอาไว้ว่ามีจุดกึ่งกลางคือเขาพระสุเมนมีทิวเขาแล้วก็มหาสมุทรล้อมรอบออกเป็นชั้นๆส่วนที่ยอดเขาเนี่ยก็จะเป็นที่ตั้งของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ที่เป็นที่สถิตของเทพทั้งหลายด้วยเหตุนี้นะคะสถานที่ที่ใช้ถวายพระเพลิงพระบรมศพหรือว่าใช้พระราชทานเพลิงพระศพเนี่ยก็เลยมักจะมีการจำลองจักรวาลทั้งระบบอย่างยิ่งใหญ่เพื่อนำส่งดวงพระวิญญาณของสมมุติเทพกลับสู่สวรรค์นั่นเองค่ะเราจะเรียกเขาพระสุเมนจำลองนี้ว่าพระเมรุมาตรหรือพระเมนตามแต่พระอิสริยยศของผู้วายชนค่ะพงศาวดารจำนวนมากเนี่ยนะคะบันทึกเอาไว้ถึงงานพระบรมศพที่ยิ่งใหญ่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาซึ่งมีการจัดงานสมโภชหลายวันหลายคืนจนกระทั่งกลายเป็นเหมือนมหกรรมของอาณาจักรซึ่งพระเมรุมาตรในยุคแรกเนี่ยนะคะนิยมสร้างยอดเป็นลักษณะปรางแล้วก็จะมีขนาดสูงมากๆค่ะยกตัวอย่างเช่นพระเมรุมาตรของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชมีบันทึกเอาไว้ว่าสร้างสูงถึง74เมตรส่วนของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชมีบันทึกเอาไว้ว่าสร้างสูงประมาณ102เมตรค่ะและแน่นอนนะคะว่าพระราชพิธีที่ยิ่งใหญ่ของกรุงศรีอยุธยาก็กลายเป็นต้นแบบของประเพณีในยุคต่อๆมาค่ะถัดจากกรุงศรีอยุธยาเข้าสู่กรุงธนบุรีจนกระทั่งมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นอย่างที่เราทราบกันว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นเมืองที่มีความพยายามจะสร้างกรุงศรีอยุธยาขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งให้เหมือนเมื่อครั้งบ้านเมืองยังดีดังนั้นจึงมีการจำลองหลายต่อหลายอย่างจากกรุงศรีอยุธยามาไม่ว่าจะเป็นลักษณะทางกายภาพอย่างสถานที่ต่างๆรวมไปถึงสิ่งที่จับต้องไม่ได้อย่างศิลปะวัฒนธรรมธรรมเนียมและประเพณีค่ะดังนั้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1เนี่ยนะคะพระองค์ก็ได้ทรงรื้อฟื้นธรรมเนียมพระศพตามสมัยกรุงศรีอยุธยาสิ่งใดที่เสียหายไปก็ให้โปรดสร้างขึ้นใหม่โดยสถานที่จัดงานเนี่ยนะคะก็จะเป็นทุ่งนาหน้าวัดมหาธาตุซึ่งทั่วไปแล้วบริเวณนั้นเนี่ยก็จะเป็นนาหลวงค่ะยกเว้นเวลาที่มีการจัดงานพระราชพิธีขึ้นมีการตั้งพระเมรุมาตรอยู่ตรงนั้นหรือว่าพระเมรุอยู่ตรงนั้นก็จะเรียกอย่างลำลองว่าทุ่งพระเมรุและทุ่งพระเมรุนี้ก็เพิ่งจะมาเปลี่ยนชื่อเป็นท้องสนามหลวงเมื่อในสมัยรัชกาลที่4นั่นเองค่ะด้วยความที่งานพระศพเนี่ยจัดขึ้นในบริเวณที่นานะคะดังนั้นในสมัยก่อนเนี่ยหากเป็นช่วงฤดูฝนการจัดงานก็จะไม่สะดวกสักเท่าไหร่งานพระศพส่วนมากก็เลยมักจะรอในช่วงฤดูแล้งก็คือจะมีการเก็บพระศพเอาไว้จนกระทั่งถึงฤดูแล้งถึงจะมีการทำพิธีต่อไปนะคะแต่ประเด็นคือสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้มีน้ำยาที่สามารถใช้รักษาพระศพได้เหมือนในปัจจุบันการรักษาพระศพให้ได้หลายต่อหลายเดือนก็เลยต้องมีการเลี้ยงพระศพก็คือใช้วิธีต่างๆทำให้พระศพเนี่ยสามารถอยู่ได้นานกว่าปกติค่ะอย่างในสมัยโบราณเนี่ยนะคะสิ่งที่เขาจะใช้ก็คือสารประหลอดแล้วก็น้ำผึ้งที่ใช้กรอกเข้าไปในทางปากของพระศพอย่างไรก็ตามค่ะ2สิ่งนี้ไม่สามารถช่วยอะไรได้มากนะคะเพราะว่าในตัวพระศพเนี่ยก็จะยังมีเศษอาหารซึ่งก็สามารถทำปฏิกิริยากับแบคทีเรียกับอะไรได้จนกระทั่งเกิดเป็นการเน่าเปื่อยตามธรรมชาติสิ่งที่
ตามมาก็คือพระปุกโพลหรือว่าน้ำเหลืองน้ำหนองที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติค่ะดังนั้นพระโกฐในสมัยโบราณเนี่ยนะคะก็ต้องมีรูที่ใช้ระบายพระปุกโพให้ไหลลงมาในภาชนะที่เตรียมเอาไว้ด้านล่างแล้วก็นำเอาพระปุกโพเนี่ยไปถวายพระเพลิงทีหลังค่ะซึ่งแน่นอนว่าเมื่อมีการถวายพระเพลิงพระปุกโพก็จะต้องมีกลิ่นเหม็นตามมาดังนั้นจึงต้องมีการสุมเครื่องหอมสมุนไพรด้านหลังพระโกฐเพื่อดับกลิ่นเกิดขึ้นค่ะและอีกธรรมเนียมหนึ่งที่อยู่คู่มากับธรรมเนียมพระศพในสมัยโบราณเลยก็คือการถวายรูดหมายถึงการรูดเนื้อหนังมังสาเนี่ยออกจากกระดูกของพระศพก่อนที่จะมีการถวายพระเพลิงจริงค่ะเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้มีเทคโนโลยีในการเผาศพแบบปัจจุบันนี้ที่ใช้ความร้อนสูงนะคะดังนั้นถ้าไม่ถวายรูดก่อนเนี่ยอาจจะไม่สามารถเผาพระศพได้อย่างเรียบร้อยสวยงามค่ะซึ่งในบางครั้งเนี่ยถวายรูดไปแล้วเนื้อก็อาจจะไม่ได้ออกจากกระดูกนะคะก็อาจจะต้องมีการต้มพระศพก่อนที่จะถวายรูดอีกครั้งหนึ่งค่ะอย่างไรก็ตามค่ะในงานพระบรมศพเนี่ยจะไม่ได้มีแต่บรรยากาศโศกเศร้าแต่จะมีการเล่นมหรสพสมโภชด้วยถือว่าเป็นการเฉลิมพระเกียรติเป็นครั้งสุดท้ายแปลว่าถ้าเข้าไปในงานเนี่ยนะคะก็จะได้ยินเสียงประโคมสลับกับเสียงมหรสพตลอดเวลาค่ะทั้งการแสดงโขนละครหนังใหญ่หุ่นกระบอกไปจนกระทั่งถึงการละเล่นกายกรรมต่างๆที่จัดขึ้นตลอดหลายวันหลายคืนซึ่งงานมหรสพสมโภชจะจัดขึ้นในช่วงพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพหรือที่เรียกว่างานออกพระเมรุไม่ได้จัดตั้งแต่ตอนที่ยังตั้งพระบรมศพไว้โดยจะจัดแสดงที่ลานหรือโรงมหรสพบริเวณพระเมรุเท่านั้นและยังมีการตั้งโรงทานเลี้ยงอาหารคาวหวานให้ราษฎรซึ่งในอดีตมหรสพสมโภชจะจัดขึ้นถึง7 วันและธรรมเนียมปฏิบัติทั้งหลายที่ถูกฟื้นฟูขึ้นมาในช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยนะคะก็กลายมาเป็นมาตรฐานฉบับเต็มของโบราณราชประเพณีที่ใช้ต่อๆกันมาจนกระทั่งถึงยุคปัจจุบันค่ะเดี๋ยวเรามาดูองค์ประกอบของพระราชพิธีกันค่ะซึ่งวิวต้องบอกก่อนว่าวิวจะอธิบายแบบคร่าวๆนะคะไม่ได้เจาะลึกลงไปในทุกจุดเพราะว่าถ้าอธิบายลึกในทุกจุดเนี่ยก็อย่างที่หลายๆคนอาจจะเคยเห็นว่ามีเป็นสารคดีมาแล้วนะคะเนื่องจากมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะมากอย่างแรกสุดเลยค่ะคือบริเวณที่สำคัญที่สุดในงานพระราชพิธีนะคะก็คือสิ่งที่ใช้บรรจุพระศพหรือว่าพระบรมศพค่ะโดยพระโกฐเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นภาชนะสูงคล้ายกับผอกยอดก็จะแหลมทำจากโลหะที่มีค่าหรือไม้แกะสลักอย่างวิจิตรงดงามแล้วก็นำมาปิดทองประดับอัญมณีค่ะในบันทึกของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงกล่าวถึงพระโกฐเอาไว้ถึง14รูปแบบด้วยกันซึ่งจะมีการแบ่งลำดับชั้นของพระโกฐให้เหมาะกับลำดับชั้นยศของเจ้านายแต่ละพระองค์นะคะส่วนถ้าแบ่งพระโกฐตามลักษณะการใช้งานเนี่ยก็จะแบ่งได้ออกเป็น2รูปแบบด้วยกันค่ะรูปแบบแรกก็คือพระโกฐที่ใช้ในท่านั่งลักษณะการใช้งานนะคะก็คือพระศพเนี่ยจะอยู่ในลักษณะกอดเข่าแต่ว่ามือเนี่ยพนมแล้วก็มัดตราสังไว้ค่ะส่วนอีกรูปแบบจะใช้สำหรับกระดูกที่ถวายพระเพลิงแล้วหรือว่าเผาแล้วนะคะอย่างไรก็ตามค่ะต้องบอกว่าท่านั่งในพระโกฐเนี่ยเป็นท่าที่มีบันทึกเอาไว้แต่ว่าคนปัจจุบันอาจจะไม่ได้เคยเห็นแล้วก็มีแค่บันทึกเอาไว้เป็นลายลักษณ์อักษรไม่ได้บันทึกเอาไว้เป็นภาพวาดนะคะส่วนใครที่เคยเห็นภาพที่เป็นภาพค่อนข้างโบราณอันนั้นเป็นภาพที่ฝรั่งเนี่ยบันทึกเอาไว้แต่เขาไม่ได้บันทึกจากของจริงเป็นการบันทึกจากจินตนาการค่ะต่อมาเนี่ยนะคะก็คือสถาปัตยกรรมชั่วคราวซึ่งเป็นศูนย์กลางของพระราชพิธีนั่นก็คือเขาพระสุเมรุจำลองทีเนี้ยคำเรียกเนี่ยนะคะก็จะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับชั้นยศของเจ้านายแต่ละพระองค์ค่ะถ้าเป็นเจ้านายในชั้นพระมหากษัตริย์พระอัครมเหสีและพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูงจะเรียกว่าพระเมรุมาตรส่วนพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นรองลงมาจะเรียกว่าพระเมรุจุดนี้เนี่ยนะคะก็จะมีอาคารหลักเป็นปราสาทยอดแหลมเรียกว่าพระเมรุทองตั้งอยู่ตรงกลางภายในจะเป็นที่ตั้งของพระจิตรกาธานหรือว่าเชิงตะกอนทำจากไม้แกะสลักอย่างสวยงามใช้สำหรับถวายพระเพลิงค่ะซึ่งในอดีตนะคะพระเมรุมาตรจะมีการสร้างอย่างยิ่งใหญ่มากอย่างในงานพระบรมศพของรัชกาลที่2เนี่ยมีบันทึกไว้ว่าพระเมรุมาตรมีความสูงถึง80เมตรก็คือสูงกว่าหลังคาอาคารในพระนครอีกค่ะและอีกองค์ประกอบหนึ่งที่เราจะพบในงานพระราชพิธีนะคะก็คือราชรถราชยานต่างๆที่ใช้ในการเคลื่อนย้ายพระบรมโกศราชรถราชยานเนี่ยไม่ใช่แค่พาหนะนะคะแต่ว่าเป็นเครื่องประกอบพระเกียรติยศให้กับริ้วขบวนพระบรมอิสริยยศอีกด้วยค่ะก็จะมีหลายต่อหลายองค์นะคะเช่นพระมหาพิชัยราชรถเป็นราชรถองค์ประธานที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1มีขนาดใหญ่และงดงามที่สุดถือว่าเป็นราชรถหลักสำหรับการอัญเชิญพระบรมศพสู่ทุ่งพระเมรุราชรถน้อยเป็นราชรถขนาดรองลงมาใช้เป็นรถที่สมเด็จพระสังฆราชจะประทับทรงในริ้วขบวนเพื่ออ่านพระอภิธรรมนำหน้าพระบรมศพและใช้ในการอัญเชิญพระบรมอัฐิหรือว่ากระดูกค่ะนอกจากนี้ก็จะมีพระยานมาศ3ลำคาญเป็นราชยานคานหามใช้อัญเชิญพระบรมโกศจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทขึ้นสู่พระมหาพิชัยราชรถและใช้อัญเชิญพระโกศเวียนรอบพระเมรุมาตร
ซึ่งที่เราคุยกันไปเมื่อกี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นลักษณะของพระราชพิธีในช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้นก็คือในสมัยรัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่3ค่ะพอข้ามมาถึงสมัยรัชกาลที่4เนี่ยนะคะเป็นช่วงเวลาที่บ้านเมืองมีการเปลี่ยนแปลงทำให้หลายๆอย่างต้องเปลี่ยนไปค่ะถึงในแง่ของงานพระบรมศพเนี่ยอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากแต่ขนาดของพระเมรุมาตรเนี่ยก็มีขนาดเล็กลงส่วนในงานพระศพของเจ้านายพระองค์อื่นๆในยุคสมัยนั้นเนี่ยนะคะก็มีลักษณะการตกแต่งที่เปลี่ยนไปโดยมีการรื้อฟื้นพระเมรุแบบเก่าขึ้นมาก็คือแทนที่จะสร้างเป็นรูปแบบปราสาทกลับจำลองให้เป็นภูเขาเหมือนภูเขาจริงๆเราจะเรียกพระเมรุรูปแบบนี้ว่าพระเมรุบรรพตค่ะพอข้ามมาในสมัยรัชกาลที่5เป็นช่วงเวลาที่ประเทศมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากพระองค์เนี่ยทรงมีพระราชดำริให้ลดขนาดพระเมรุลงเพราะพระเมรุขนาดใหญ่เนี่ยใช้กำลังคนแล้วก็ทรัพยากรจำนวนมากไม่เหมาะกับยุคสมัยที่กำลังเปลี่ยนแปลงอาจทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยติเตียนเอาได้นอกจากนี้นะคะยังมีการเปลี่ยนทรงของพระเมรุจากทรงพระปรางเนี่ยเป็นทรงบุษบกและคงไว้แค่พระเมรุทองเลยกลายเป็นที่มาของคำว่าพระเมรุมาตรซึ่งก็กลายเป็นมาตรฐานของพระเมรุมาตรมาในสมัยรัชกาลต่อมานอกจากนี้นะคะสมัยนี้ยังมีธรรมเนียมการใช้อาคารถาวรเป็นที่ประดิษฐานพระศพเรียกว่าพระเมรุพิมานส่วนสถานที่พระราชทานเพลิงพระศพจริงเนี่ยจะเป็นสิ่งก่อสร้างเฉพาะกิจที่มีลักษณะยอดเป็นมณฑปเรียกว่าพระเมรุมณฑปค่ะที่ต้องทำแบบนี้เพราะว่าในสมัยรัชกาลที่5มีเจ้านายหลายพระองค์ที่สิ้นพระชนในช่วงเวลาใกล้เคียงกันนะคะนอกจากนี้ยังมีการสร้างพระเมรุหลวงที่หน้าพระพลาอิสริยาภรณ์ที่วัดเทพศิรินทราวาสเพื่อใช้เป็นสถานที่พระราชทานเพลิงศพเจ้านายชั้นรองและขุนนางชั้นผู้ใหญ่ค่ะอีกสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมาในสมัยรัชกาลที่5นะคะก็คือพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลคือการทำบุญอุทิศให้แก่ผู้วายชนเป็นระยะตามกำหนดมีทั้งหมด4ครั้งนะคะนับจากวันที่สิ้นสุดอายุค่ะเมื่อครบ7วันเรียกว่าการพระราชกุศลสัตตมวานหรือสัปตะมวานครบ15วันเรียกว่าการพระราชกุศลปัณณระสมวานครบ50วันเรียกว่าการพระราชกุศลปัญญาสมวานหรือปัณนาสมวานครบ100วันเรียกว่าการพระราชกุศลสัตตมวานหรือสัตตมวานซึ่งพิธีนี้ก็จะได้รับอิทธิพลมาจากพิธีกงเต็กของจีนนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะในแง่ของการมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยในสมัยรัชกาลที่5ถือว่าเป็นยุคแรกค่ะที่เปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าไปสักการะพระบรมศพในพระบรมมหาราชวังแต่จะเปิดเพียงแค่เดือนละ2ครั้งเท่านั้นนะคะคือวันที่1และวันที่15ค่ะนอกจากนี้นะคะในสมัยรัชกาลที่5ยังเริ่มมีการถ่ายภาพแล้วก็บันทึกภาพยนตร์เพื่อบันทึกเหตุการณ์ในพระราชพิธีอย่างเป็นทางการทำให้จากเดิมเนี่ยพระราชพิธีซึ่งเป็นเพียงความทรงจำที่เล่าต่อๆกันมาหรือเป็นภาพวาดกลายเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชั้นดีที่เราสามารถกลับไปย้อนศึกษาได้ในยุคหลังค่ะแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปในยุคสมัยนี้นะคะก็คือธรรมเนียมการไว้ทุกข์บางประการค่ะ1เลยคือธรรมเนียมการโกนผมไว้ทุกข์นะคะในสมัยโบราณเนี่ยนะคะมีธรรมเนียมที่บังคับให้ประชาชนต้องโกนผมเมื่อเจ้านายสวรรคตหรือสิ้นพระชนอย่างไรก็ตามค่ะธรรมเนียมนี้ยกเลิกไปในสมัยรัชกาลที่5เพราะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ทรงมองว่าเป็นการสร้างความลำบากให้กับประชาชนและเป็นเครื่องหมายที่แสดงให้เห็นถึงความไม่ซีวิไลซ์จึงทรงพระราชดำริให้ยกเลิกแต่ให้เริ่มยกเลิกในงานพระบรมศพของพระองค์เองโดยมีพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6สนองพระราชดำรินี้หลังจากนั้นจึงมีการยึดถือกันเป็นแบบอย่างต่อมาไม่มีการบังคับให้ประชาชนโกนหัวเพื่อไว้ทุกข์อีกอย่างหนึ่งก็คือสีของเครื่องแต่งกายไว้ทุกข์แต่เดิมแล้วเนี่ยนะคะการไว้ทุกข์ของไทยสมัยก่อนไม่ได้มีแค่การใช้สีดำเท่านั้นค่ะในพระนิพนธ์ของหม่อมเจ้าภูมิสมัยดิษกุลพระธิดาในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงเล่าไว้ในสีไว้ทุกข์ในสมัยรัชกาลที่5ว่าแต่เดิมแล้วสีเครื่องแต่งกายไว้ทุกข์มีทั้งหมด3สีดำสำหรับผู้ไว้ทุกข์ที่แก่กว่าหรือมีศักดิ์ที่สูงกว่าผู้ตายสีขาวสำหรับผู้ไว้ทุกข์ที่มีอายุน้อยกว่าหรือมีศักดิ์ต่ำกว่าผู้ตายสีม่วงหรือสีน้ำเงินสำหรับผู้ไว้ทุกข์ที่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับผู้ตายดังนั้นในพระราชพิธีพระบรมศพของพระมหากษัตริย์ในสมัยก่อนราษฎรจะต้องนุ่งขาวเท่านั้นแต่ในรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ได้ทรงยกเลิกเครื่องแต่งกายสีม่วงและสีน้ำเงินเพื่อตัดความยุ่งยากส่วนการไว้ทุกข์สำหรับพระมหากษัตริย์ในสมัยนั้นยังคงใช้สีขาวอยู่อย่างไรก็ตามในสมัยต่อมาการไว้ทุกข์ของไทยก็มีการเปลี่ยนแปลงนิยมใช้สีดำมากกว่าสีขาวเพราะเป็นไปตามธรรมเนียมและหลักสากลปฏิบัติค่ะข้ามมาในสมัยรัชกาลที่6พระองค์ยังทรงคอนเซปต์เรื่องพระราชพิธีพระบรมศพให้คล้ายๆกับในสมัยรัชกาลที่5คือคงไว้ซึ่งความพอดีแต่ก็มีธรรมเนียมบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปเช่นในสมัยรัชกาลที่6มีการยกเลิกธรรมเนียมนางร้องไห้ซึ่งเป็นธรรมเนียมที่ให้เจ้าจอมหม่อมห้ามรวมถึงนางข้าหลวงมาร้องไห้โดยร้องไปตามบทประกอบกับการประโคมย่ำย
ยามพระบรมศพในสมัยแรกมีการทำเพื่อแสดงความอาลัยแต่เนื่องจากพระองค์ไม่โปรดการร้องซ้ำไปซ้ำมาซึ่งไม่ใช่การร้องไห้จริงๆแถมยังส่งเสียงรบกวนในระหว่างที่พระสงฆ์กำลังถวายพระธรรมเทศนาทำให้พระองค์ยกเลิกธรรมเนียมนี้ไปโดยปริยายดังนั้นงานพระบรมศพสุดท้ายที่มีธรรมเนียมนางร้องไห้ก็คืองานพระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5ค่ะรวมถึงมหรสพในช่วงงานออกพระเมรุก็ให้ยกเลิกในสมัยรัชกาลที่ 6 เช่นกันเพราะทรงต้องการให้เป็นงานโศกเศร้าแบบสากลงานมหรสพสมโภชอย่างโบราณที่เราเห็นทุกวันนี้เพิ่งจะมารื้อฟื้นใหม่ในสมัยรัชกาลที่ 9 ค่ะนอกจากนี้ในสมัยของพระองค์ยังมีการตราพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการไว้ทุกข์ในพระราชสำนักว่าหากมีเจ้านายสิ้นพระชนให้คนในวังไว้ทุกข์เป็นระยะเวลาตามที่กำหนดเท่านั้นข้ามมาในสมัยรัชกาลที่ 7 ถึงรัชกาลที่ 8 เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงการปกครองการเมืองภายในประเทศยังไม่นิ่งดังนั้นรัฐบาลจึงเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการจัดงานพระบรมศพเพื่อให้สอดคล้องกับบริบททางการเมืองและสภาพสังคมในตอนนั้นค่ะโดยจัดงานพระศพขึ้นที่พระเมรุวัดเทพศิรินทราวาสแทนที่จะตั้งพระเมรุที่ท้องสนามหลวงเหมือนสมัยก่อนหน้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 เสด็จสวรรคตที่ต่างประเทศจึงไม่มีเหตุให้จัดงานพระเมรุขนาดใหญ่อีกค่ะจนข้ามมาในสมัยของรัชกาลที่ 9 ถึงมีพระราชพิธีพระบรมศพขนาดใหญ่จัดขึ้นอีกครั้งโดยตลอดระยะเวลาที่ทรงครองราชยาวนานถึง 70 ปีเราจึงเห็นการเปลี่ยนแปลงของพระราชพิธีพระบรมศพโดยลำดับค่ะเริ่มจากงานแรกก็คืองานพระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลรัชกาลที่ 8 ครั้งนั้นมีการประดิษฐานพระบรมศพเอาไว้เกือบ 4 ปีนับตั้งแต่พระองค์เสด็จสวรรคตในปี 2489 นับเป็นงานพระบรมศพขนาดใหญ่ตามโบราณราชประเพณีครั้งแรกหลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองนอกจากนี้ยังมีการเปิดให้ประชาชนเข้าถวายบังคมพระบรมศพถึง 3 ครั้งต่อสัปดาห์คือวันอังคารวันพฤหัสบดีและวันอาทิตย์ถัดมางานพระบรมศพสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยิกาเจ้าซึ่งพระองค์คือพระอัครมเหสีในรัชกาลที่ 5 พระอัยิกาหรือว่าย่าของรัชกาลที่ 9 และถือเป็นเจ้านายองค์สุดท้ายที่มีการถวายรูปให้กับพระบรมศพงานพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 ตามมาด้วยงานพระบรมศพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือสมเด็จย่างานนี้ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของธรรมเนียมปฏิบัติสมัยใหม่เนื่องจากมีบันทึกว่าพระองค์ไม่ต้องการเสด็จประทับในพระโกฐดังนั้นเมื่อพระองค์สวรรคตจึงมีการนำพระบรมศพประทับลงในหีบแทนค่ะส่วนพระโกฐก็ตั้งไว้เป็นพระโกฐเปล่าที่ตั้งไว้เพื่อประดับพระเกียรติยศเฉยๆนอกจากนี้ในงานพระบรมศพของสมเด็จย่ารัชกาลที่ 9 ทรงต้องการให้จัดงานอย่างเรียบง่ายแต่สมพระเกียรติโดยยึดหลักความพอเพียงศิลปกรรมในสมัยนั้นจึงสื่อถึงพระราชกรณียกิจและพระราชจริยาวัดจนกลายเป็นต้นแบบของงานพระบรมศพในยุคสมัยต่อมาถัดมาด้วยงานพระศพสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนาราธิวาสราชนครินทร์และงานพระศพสมเด็จพระเจ้าพักกินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพันนวดีทั้งสองงานเป็นงานพระราชพิธีที่หลายๆคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้น่าจะเกิดทันทั้งสองงานใช้แนวทางเดียวกับงานพระราชพิธีของสมเด็จย่าคือเป็นงานที่เรียบง่ายแต่สมพระเกียรติแสดงให้เห็นการสืบทอดและการปรับใช้ธรรมเนียมประเพณีโบราณมารวมกับการปฏิบัติแบบใหม่คือเน้นคุณค่ามากกว่าขนาดของงานดังนั้นลักษณะการจัดพระราชพิธีจึงออกมาในลักษณะเปลี่ยนจากพิธีกรรมตามคติสมมุติเทพมาสู่การเป็นพระราชพิธีที่สะท้อนถึงพระเกียรติคุณของผู้วายชนและเป็นศูนย์รวมใจของคนทั้งชาติจนมาถึงงานล่าสุดที่พวกเราได้ทันเห็นกันงานพระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรงานพระราชพิธีครั้งนั้นเป็นงานพระราชพิธีครั้งประวัติศาสตร์ซึ่งเชื่อว่าแทบทุกคนที่เกิดทันน่าจะมีส่วนร่วมอยู่ไม่มากก็น้อยในงานพระราชพิธีครั้งนี้ถือว่าเป็นวิวัฒนาการของธรรมเนียมพระบรมศพที่มีการผสมผสานเอาโบราณราชประเพณีเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่มีการกลับไปสู่ความยิ่งใหญ่อย่างโบราณราชประเพณีด้วยการสร้างพระเมรุมาตรบุษบก9 ยอดอย่างสมพระเกียรติแต่ในขณะเดียวกันก็มีการเน้นส่วนร่วมของภาคประชาชนอย่างที่ไม่เคยมีปรากฏมาก่อนทั้งการใช้สื่อออนไลน์การเปิดให้ประชาชนเข้าสักการะพระบรมศพซึ่งมีคนเดินทางเข้าสักการะพระบรมศพมากกว่า12 ล้านคนมีการสร้างพระเมรุมาตรจำลองตามจังหวัดต่างๆมากถึง85 แห่งเพื่อให้ประชาชนที่ไม่สะดวกเดินทางมาที่พระบรมมหาราชวังได้มีโอกาสถวายสักการะพระองค์เป็นครั้งสุดท้ายและได้มีการออกอากาศโทรทัศน์ตั้งแต่ช่วงเตรียมงานพระราชพิธีไปจนกระทั่งถึงการถ่ายทอดสดในวันงานทำให้พระราชพิธีพระบรมศพในครั้งนั้นกลายเป็นปรากฏการณ์ที่ชาวไทยมีความรู้สึกร่วมและเป็นที่ประจักษ์ถึงสายตาชาวโลกถึงความยิ่งใหญ่ของศิลปะวัฒนธรรมและโบราณราชประเพณีที่สืบทอดมาของไทยซึ่งในงานพระราชพิธีพระบรมศพครั้งนั้นเนี่ยนะคะก็จะแบ่งออกเป็น5ขั้นตอนคร่าวๆค่ะก็คือเมื่อแรกเสด็จสวรรคตนะคะพระราชพิธีแรกสุดคือพระราชพิธีส่งน้ำพระบรมศพในพระบรมมหาราชวังงานนี้เป็นงานภายในที่ไม่ได้เปิดให้ประชาชนภายนอกเข้าร่วมค่ะแต่หลังจากเสร็จสิ้นพระราชพิธีนี้แล้วก็มีการประดิษฐานพระบรมศพไว้ภายในพระบรมมหาราชวังและมีการเปิดให้ประชาชนเข้าสักการะพระบรมศพโดยเฉพาะในช่วงท้ายๆมีการเปิด
ให้เข้าสักการะถึง 24 ชั่วโมงขั้นตอนที่ 2 ในระหว่างที่ประดิษฐานพระบรมศพอยู่นั้นก็มีการดำเนินการก่อสร้างพระเมรุมาตรและอาคารประกอบพระเมรุมาตรขึ้นที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงและทำพิธีบวงสรวงเพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์ราชรถต่างๆสำหรับริ้วขบวนไปพร้อมกันขั้นตอนที่ 3 เมื่อถึงวันถวายพระเพลิงพระบรมศพจะมีธรรมเนียมการลักพระศพโดยการอัญเชิญหีบทรงพระศพล่วงหน้าไปก่อนในเวลากลางคืนด้วยรถยนต์พระที่นั่งเพื่อความสะดวกในการจัดริ้วขบวนเนื่องจากหีบไม่สามารถนำขึ้นวางบนพระมหาพิชัยราชรถได้จากนั้นค่อยอัญเชิญพระโกรธเปล่าออกจากพระบรมมหาราชวังด้วยริ้วขบวนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเรียกว่าริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยาภเพื่อเป็นการแสดงแสนยานุภาพทางการทหารและเครื่องประกอบพระเกียรติยศเป็นครั้งสุดท้ายต่อมาในขั้นตอนที่สำคัญที่สุดคือขั้นตอนการถวายพระเพลิงพระบรมศพณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงโดยในช่วงเย็นพระมหากษัตริย์รัชกาลใหม่จะเสด็จมาถวายพระเพลิงพระบรมศพซึ่งตามธรรมเนียมจะมีการถวายพระเพลิงหล่อหมายถึงการถวายพระเพลิงเชิงสัญลักษณ์ในช่วงเวลาเย็นจากนั้นจะมีการถวายพระเพลิงจริงในช่วงดึกและขั้นตอนสุดท้ายคือการเก็บพระบรมอัฐิพระบรมราชสรีรังคารและอัญเชิญกลับพระบรมมหาราชวังทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นในเช้าวันรุ่งขึ้นพอเสร็จสิ้นทุกกระบวนการนี้จะถือว่าเป็นการสิ้นสุดขั้นตอนของพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพณทุ่งพระเมรุมณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับธรรมเนียมพระศพของราชวงศ์ไทยที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากคลิปวิดีโอนี้กันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ